ท่านคณะกรรมการครับพบกับซูเปอร์เรทในรูปแบบการบันทึกรายการพิเศษนะครับเราลดทอนจำนวนทีมงานลงลดไปกว่า 90% ครับเพื่อเว้นระยะห่างนั่นหมายความว่ากรรมการเราก็ลดจำนวนด้วยนะครับเพื่อเว้นระยะห่างจริงๆแล้วครูถนัดขวาถนัดซ้ายฮะจริงๆถนัดซ้ายมากถนัดซ้ายแสดงว่าทีมงานไม่รู้ใจไม่รู้ใจต้องขอโทษครูเงาะด้วยนะครับขอโทษครูเงาะด้วยถ้าคุณถนัดซ้ายคุณต้องนั่งข้างบนนี้แล้วนั่งข้างบนนี้นะคือชั่วคราวเพื่อผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะครับเราลดจำนวนทีมงานเว้นระยะห่างแล้วก็มีมาตรการความปลอดภัยทุกคนที่ทำงาน swab แล้วปลอดโรคปลอดภัยปลอดเชื้อนะครับและที่สำคัญนะครับทีมงานมากกว่า 90% ฉีดวัคซีนแล้วขั้นตอนก็จะดูว่าวุ่นวายเพิ่มเติมแต่เราก็จะอุ่นใจมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีขั้นตอนซับซ้อนแต่ผมยืนยันว่าเรื่องราวความสนุกและแรงบันดาลใจนั้นเต็มเปี่ยมครับเชิญครับผมชื่อครูเบิร์ตนะครับชื่อจริงชื่อวรุษช่องขันปอนอายุ 28 ปีแล้วครับตอนนี้ก็ปัจจุบันอยู่ที่เกาะเต่าเป็นหลักมาอยู่เพื่อทำงานครับผมทำงานเป็นครูสอนฟรีไดิฟเนี่ยแหละครับฟรีไดิฟก็คือการดำน้ำโดยที่เราใช้การกลั้นหายใจแล้วก็ดำลงไปโดยใช้อุปกรณ์ที่น้อยชิ้นที่สุดเสน่ห์ของฟรีไดิฟด้วยความที่อุปกรณ์มันน้อยชิ้นนะครับก็คือเราจะเคลื่อนไหวได้แบบเป็นอิสระมากเรื่องของการกลั้นหายใจเองก็มีเสน่ห์ของมันเหมือนกันผมรู้สึกว่าพอเรากลั้นหายใจไปอะครับคือเราจะค่อยๆผ่านความรู้สึกของในแต่ละสเตจที่เราค่อยๆกลั้นไปตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบความรู้สึกอารมณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับหลายคนก็คือพอกั้นไปแล้วก็จะรู้สึกเริ่มมีความกลัวมีความตื่นเต้นประหม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆแบบสังเกตมันไปอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยจริงๆตอนนี้ร่างกายมันบอกอะไรกับเราความคิดเรามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำให้ผมเริ่มมาดำน้ำเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความสวยงามใต้ท้องทะเลมันมีความแปลกใหม่มีสัตว์ต่างๆที่แบบเฮ้ยเราดูใน Discovery Channel เราก็ยังไม่เคยเห็นก็มีหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมคือมันความหลากหลายของทางชีวภาพมันสูงมากๆจริงสวยจังเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อเบิร์ตนะครับวรุษช่องขันปอนปัจจุบันอายุ28 ปีครับผมมาจากเกาะเต่าก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นครูสอนฟรีไดิฟครับผมเริ่มนานแค่ไหนแล้วคะแล้วเริ่มได้ยังไงคะก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นอายุประมาณ23 ปีครับผมก็มีเพื่อนชวนไปเรียนดำน้ำที่เกาะเต่าครับผมไปเรียนดำน้ำแบบสกูบ้าเขาไม่ได้ชวนหรอกแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไปแล้วผมก็ด้วยความที่ชอบน้ำอยู่แล้วก็เลยขอติดสอยห้อยตามไปด้วยครับผมปัจจุบันนี้เพื่อนก็แทบจะเลิกไปแล้วแต่ว่าผมก็ยังติดเกาะอยู่ครับ ช่วยให้ความรู้หน่อยนะคะบางคนอาจจะไม่ทราบสกูบ้ากับฟรีไดิวิ่งต่างกันยังไงคะก็ในการดำน้ำใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นสกูบ้าไดิวิ่งเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์มีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังในการช่วยให้อากาศเวลาที่เราหายใจเพื่อที่เราจะสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานอุปกรณ์ก็จะเยอะแยะเลยมีตัวถ่วงมีอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ครับแต่สำหรับฟรีไดิฟเนี่ยก็คือแทนที่เราจะใช้ถังอากาศลงไปหายใจเราก็จะใช้การกลั้นหายใจแทนใช่ก็จะอุปกรณ์น้อยเคลื่อนไหวได้อิสระแต่ว่าก็จะเวลาน้อยลงไปครับอยากรู้ว่าตอนแรกไปฝึกแบบมีถังแล้วอีท่าไหนเปลี่ยนใจมาเป็นแบบฟรีไดิวิ่งอะคะก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักฟรีไดิวิ่งครับผมตอนที่ไปเรียนแบบมีถังแล้วทีนี้วันดีคืนดีก็ระหว่างที่เราไม่ได้ไปดำสกูบ้าเนี่ย
ก็มีเพื่อนๆชวนกันไปดำน้ำเล่นไปว่ายน้ำเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ผมก็เหลือบไปเห็นมีคนนึงอยู่ดีๆเขาก็มุดลงไปตัวเปล่าๆแบบนั้นเลยครับแล้วก็ดำลงไปความลึกน่าจะประมาณสัก8 เมตรได้ซึ่งตอนนั้นจากคนที่ไม่เคยรู้จักอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไงแล้วก็ก็เลยมีแอบไปลองทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบมากอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอเราตอนนั้นอะเราทำงานอะไรก่อนที่จะมาทำอาชีพเนี้ยค่ะก่อนที่จะมาเป็นครูสอนฟรีไดฟ์ก็ร้องเพลงกลางคืนครับผมอย่าบอกนะวันนี้มาโชว์ร้องเพลงคุยเรื่องฟรีไดฟ์ร้องเพลงแบบไม่หายใจเลยกั้นหายใจได้แต่ว่าการเป็นนักร้องกลางคืนกับการเป็นครูเนี่ยครูสอนไอ้ดำน้ำเนี่ยฮะมันดูต่างกันเลยอ่ะใช้ชีวิตต่างกันผมใช้ชีวิตกลางคืนค่อนข้างเยอะแล้วก็คือตั้งแต่ก่อนหน้าร้องเพลงแล้วด้วยซ้ำที่ผมแบบมีการดื่มเหล้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ติดสูบบุหรี่ด้วยซึ่งมันก็มีผลกับการดำน้ำการกั้นหายใจเพราะว่ามันมีผลกับศักยภาพของร่างกายเราด้วยใช่แล้วทุกวันนี้ยังร้องเพลงยังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่ไหมฮะทุกวันนี้เหล้าบุหรี่เลิกแล้วครับผมใช่อะไรที่เป็นตัวตัดสินใจที่ทำให้เลิกเด็ดขาดเหตุการณ์อะไรหรือความคิดอะไรคะอยากที่จะพัฒนาศักยภาพร่างกายนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเคยมีเป้าหมายว่าตั้งใจว่าจะเพอร์ฟอร์มการฟรีไดฟ์เนี่ยให้ได้ความลึก50 เมตรด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เต็มที่มากกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็น่าจะยังยากที่จะไปถึงตรงนั้นได้ซึ่งผลสุดท้ายก็ได้ผลมาครับก็คือมีการดำลงไปที่55 เมตรมาร่างกายแข็งแรงขึ้นสุดยอดใช่ครับแล้วอย่างนี้มีแบบไปแข่งอะไรบ้างไหมเขาเป็นกีฬาได้ไหมมีไปแข่งที่อินโดนีเซียเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วครับผมก็ตอนนั้นผมไปแข่งในประเภทดำน้ำตัวเปล่าแบบไม่ใส่ฟินอันนี้มันก็จะมีชื่อเรียกว่าเป็น Dynamic No Fins เนาะเพื่อที่จะให้ได้ระยะทางไกลที่สุดของผมตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสถิติของประเทศไทยอยู่ครับผมว้าวสุดยอดเก่งมากตอนนี้ไกลที่สุดได้เท่าไหร่คะ111 เมตรครับผม111 เมตรแล้วลึกที่สุดได้เท่าไหร่คะลึกที่สุดที่เคยลงไป55ครับโอ้โหจริงเราใส่ถังเรายังไม่เคยลงไปขนาดนั้นเลยมั้งตายแล้วถามหน่อยสิเคยเจอฉลามไหมคะเจอครับเจอเรื่อยๆครับที่เกาะเต่าเนาะเรารู้สึกยังไงอ่ะก็เราก็รู้สึกว่าเราต้องนิ่งที่สุดเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเรานานๆถ้าเกิดว่าเราแบบเคลื่อนไหวกระตกกระตากเนี่ยเขาก็จะหนีไปซะก่อนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก่อนครูฟังผิดหรือเปล่าไม่หนีนิ่งเพื่อที่จะให้เขาไม่ตกใจกลัวแล้วก็หนีไปเขาจะอยู่ค่อนข้างห่างเราแล้วเขาก็จะอ้อมคอยสังเกตการเราอะไรอย่างนี้มากกว่าเหรอคือทั้งหมดที่พูดเนี่ยยังตกใจอยู่ว่าเรานึกว่านิ่งๆเขาจะได้ไปจากเราเปล่านิ่งๆเขาจะได้อยู่กับเรานานๆเป็นเราแล้วเห็นดิฉันว่าแบบว่าหูดับตับไหมแล้วเนี่ยคือในนักดำน้ำเนี่ยอยากเจออย่างนี้เหรอคะอยากเจอครับผมฉลามไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คนทั่วไปคิดเราดูหนังเยอะเนาะคุณวิลลี่เขาเป็นนักดำน้ำนะแล้วเขาชวนผมไปดำน้ำแล้วใส่ชุดดำน้ำแล้วผมใส่ปั๊บมันเหมือนแมวน้ำเขาก็บอกว่าอย่าว่ายไปไกลเพราะว่าฉลามเนี่ยจะเห็นเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาจะงับเล่นก่อนบั๊บแมวน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงอย่างนี้มาเขาบุ๊บเขาไปเกี่ยวไหมอันนี้อาจจะเป็นบางสายพันธุ์ที่เขาชอบกินแมวน้ำหรือเปล่าผมแต่งแล้วเหมือนแมวน้ำจริงๆมันดำเจนดำนึกว่าแมวน้ำโอเควันนี้เราต้องได้ดูความสามารถใต้น้ำแน่ๆนะคะความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะวันนี้ก็อยากได้เงินไปบริจาคให้กับเกาะเต่า Animal Clinic ครับผมแล้วก็มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือพวกสัตว์จรจัดครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการได้ช่วยเหลือสัตว์จรจัดด้วยแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ที่จะถูกเอามาเป็นอาหารให้เขาด้วยก็เลยอยากจะตรงนี้มันก็ดูแก้แล้วคุ้มดีนะอะไรเงี้ยครับโอ้ดีจังอนุโมทนานะคะล่ะเราพร้อมที่จะ
กลั้นหายใจไปพร้อมกับครูเบิร์ตแล้วค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมครับผม ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะครับครูเบิร์ตสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารายการนะครับท่านผู้การครับทั้งสองท่านเคยเจอครูเบิร์ตแล้วจำวันที่น้องอิมมาได้ไหมน้องอิมที่มากลั้นหายใจในตู้น้ำใหญ่ๆแล้วมีครูท่านหนึ่งมาคอยช่วยเซฟเนี่ยครูเบิร์ตเป็นครูน้องอิมอีกทีหนึ่งครับครูเบิร์ตครับโจทย์ที่เคยท้าน้องอิมครูเบิร์ตคูณ2คูณ3เลยนะทีมงานเขาเตรียมให้ครูเบิร์ตเต็มที่เลยเต็มเลยเพราะว่าทีมงานทำข้อมูลเนี่ยพบว่าครูเบิร์ตเป็นคนที่ดำน้ำแบบฟรีไดฟ์ที่จัดว่าอันดับต้นๆของเมืองไทยคือยังไต่ไปไม่ถึงอันดับ1เนี่ยเกียรติศักดิ์อุดมนาคยังไงสู้เขาไม่ได้อันนั้นแมวน้ำฮะอันนั้นเขาเป็นแมวน้ำเขาไม่ใช่ดำน้ำไม่ใช่เป็นดำน้ำเขาเป็นแมวน้ำฮะคืออยู่ระดับต้นๆเมืองไทยดังนั้นโจทย์เนี่ยต้องยากหน่อยเริ่มจากโจทย์แรกเราเคยกั้นหายใจเวลาเราเรียนว่ายน้ำเนาะแล้วเวลาเรากั้นหายใจอยากจะกั้นให้นานต้องยังไงครับถึงจะได้นานสุดก็ขยับตัวให้น้อยที่สุดใช่ใช่ต้องขยับตัวให้น้อยที่สุดดังนั้นโจทย์แรกเนี่ยครับเราท้าทายให้กั้นหายใจใต้น้ำแล้วต้องขยับตัวมากที่สุดนั่นคือท้าเดินใต้น้ำผมก็นึกไปถึงฮูลาฮูปใต้น้ำมันจะลอยยังไงไม่รู้ให้เดินใต้น้ำครับการเดินใต้น้ำเนี่ยมันคือจะใช้พลังงานแล้วก็รบกวนการกั้นหายใจโจทย์แรกคือท้าเดินใต้น้ำครับรบกวนครูเบิร์ตยืนข้างๆครูนะครับผมนึกว่าอะไรรู้ไหมพร้อมนะครับปล่อยน้ำครับทีมงานแบบผมมีหลายโจทย์เซอร์ไพรส์ไปเลยผมมีหลายโจทย์ครับปล่อยน้ำลงมาเลยอะไรอย่างนี้ท่านผู้การครับเดินใต้น้ำเป็นอย่างไรไปชมภารกิจนี้พร้อมๆกันครับเราไปกันที่คริสตัลไดฟ์เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีนะครับสถานที่สวยงามมากครับที่นี่คือสถานที่ในการฝึกการดำน้ำถูกไหมครับใช่ครับเป็นสระดำน้ำครับตรงนี้นะครับสถานที่สวยงามมากแล้วก็เอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกอย่างดีนะครับขอบคุณมากๆเลยครับนี่คือทีมงานครับท่านผู้การครับทีมงานคนนี้ชื่อบอสเป็นทีมงานซูเปอร์เรดเราคัดสรรทีมงานที่เราคิดว่าแข็งแรงที่สุดในหมู่พวกเราเขาวิ่งเทรลครับวิ่งเทรลคือวิ่งในป่าครับทางชันทางแบบว่าเป็นเนินแล้วก็วิ่งทุกวันละ10 กิโลครับเวลาที่ทำได้นี่คือประมาณซับ5หน่อยๆคือต่ำชั่วโมงถือว่าแข็งแรงมากครับคนนี้แข็งแรงมากเราเลยดูว่าในมนุษย์ที่แข็งแรงเนี่ยสามารถเดินใต้น้ำได้หรือไม่อย่างไรปอดเขาแข็งแรงกว่าคนทั่วไปครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่ปอดของคนที่ดำน้ำนี่มีการถ่วงตะกั่วถูกไหมครับครูเบิร์ตใช่ครับเอาไว้ถ่วงให้เราลึกเท่าไหร่ครูเบิร์ตตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะประมาณเมตร50อะไรเงี้ยระยะทาง10 เมตรนะครับสุดขอบสระได้ครับคือ10 เมตรเดี๋ยวเราจะนับกันที่ระยะทางในการเดินนะครับไปแล้วครับนี่คือเดินไปเรื่อยๆนะครับความยากคือมันต้องใช้แรงต้านน้ำครับพี่เบิร์ตครับเดินใต้น้ำมันยากยังไงครับอย่างนี้ก็คือเวลาเราเดินไปเราจะต้องฝืนแรงต้านน้ำเนี่ยแหละครับใช่มันก็จะทำให้เราต้องเคลื่อนไหวเร็วมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วมันกินออกซิเจนเราไหมใช้ออกซิเจนเยอะครับสถิติชีวิตผมเลยนะตอนเด็กๆแบบไม่ทำอะไรนะ1 นาที 41แต่นั่นคือแบบนิ่งนะถ้าเดินเนี่ยไม่น่าจะเกิน 30-40 วิก็ไม่รอดแล้วอะหมายถึงกลั้นลมอ่ะกลั้นลมหายใจครับแต่นี่ครับนี่คือไปแล้วนะครับ45 วิแล้วครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ทีมงานของผมนะครับบอสได้12 เมตรกว่าแล้วครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับถ้าไม่ไหวเขาจะชูมือนะครับขึ้นเหนือน้ำครับหยุดแล้วครับโอ้โห 15.80 เมตรครับผมมั่นใจว่าบอสเนี่ยคือดีที่สุดที่เรามีดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่านี่มาตรฐานเกินคนทั่วไปเพราะเขาแข็งแรงเป็นทุนเดิม 15.80 ครับท้าครูเบิร์ตกี่เมตรดีครับโอ้ต้องเท่าหนึ่งอะ15.80 ก็ประมาณ31 เมตร31 เมตรขนาดนั้นเลยเท่าหนึ่งอะเหรอ
ไปนี่10ใช่ไหมฮะงอ25พองอ25กับ10แล้วก็ไปอีกครึ่งนึงพี่หอยว่า30ครับรายการท้าครูเบิร์ต60 เมตรครับท้าครูเบิร์ต60 เมตรโอ้คือเขาอยู่ในสายงานนี้ครับ60 เมตรครับ60 เมตรนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ากลั้นหายใจอยู่ถ้าเดินช้าก็เปลืองเวลาถ้าเดินเร็วก็เปลืองออกซิเจนครูเบิร์ตครับปกติเวลาที่เราฝึกฟรีไดฟ์มันทำแบบนี้บ้างไหมครับผมไม่เคยทำครับอยากทำไหมอยากครับสนุกไหมน่าสนุกครับสนุกเองนะโอเค60 เมตรถ้าในใจครูเบิร์ตนะครับนี่ครูเบิร์ตทำอะไรอยู่อันนี้ก็คือเป็นการวอร์มร่างกายครับผมวอร์มปอดด้วยไหมครับวอร์มปอดวอร์มกระบังลมวอร์มกล้ามเนื้อต่างๆให้ร่างกายเราผ่อนคลายที่สุดอะไรเงี้ยครับโอ้น้ำสวยมากนี่คืออบอุ่นร่างกายก่อนนะใช่ครับแล้วก็วอร์มกั้นหายใจด้วยครับที่นี่เขาสอนดำน้ำด้วยใช่ไหมครับ Crystal Dive เขาสอนดำน้ำด้วยนะโอ้สถานที่เขาสวยมากเอาละครับครูเบิร์ตพร้อมแล้วครับนี่คือทำอะไรครับนี่คือการหายใจคือเอาออกซิเจนเข้าปอดใช่ครับใช่นี่จะเป็นเทคนิคในการที่จะอัดอากาศเข้าไปในปอดครับเอาละครับไปแล้วครับจับเวลาครับเราเน้นระยะทางนะครับโอ้นี่ครูเบิร์ตก้มหน้าให้ตัวขนานนะให้แรงต้านน้อยหน่อยใช่คนที่อยู่ข้างๆคือเซฟตี้ถูกไหมครับใช่ครับเป็นอันนี้ชื่อว่าครูเพชรเอาละครับไปเรื่อยๆครับไปกลับนี่คือ20 เมตรนะครับโอ้โหเอาละครับถ้าต้องแต่อีกฝั่งนะครับแต่แล้วไปต่อครับใน20แล้วครับเราท้า60นะครับนี่ก็คือพยายามให้ตัวลู่น้ำที่สุดคือให้เกิดแรงต้านน้อยที่สุดใช่แต่มันใช้พลังงานนะครับโอ้ใช้พลังงานเยอะมากผมคลายลองกั้นหายใจเราหมดไปแล้วลองกั้นหายใจหมดไปแล้วขนาดเราไม่ได้ทำอะไรนะตอนนี้ผมก็เริ่มอึดอัดแล้วครับเริ่มใช่ไหมครับเริ่มเหมือนกันนะนี่ก็คือด้วยความที่ผมก้มไปผมก็เลยจะมีเส้นบอกว่าเฮ้ยจะถึงแล้ว50 เมตรแล้วครับกลับไปอีกฝั่งนี่คือภารกิจสำเร็จนะครับจากผนังอีกฝั่งหนึ่งได้คือภารกิจสำเร็จนะครับ60 เมตรครับบางทีก็คือสะดุดเสียจังหวะเหมือนกันนี่คือ60 เมตรภารกิจสำเร็จเอาไปต่อครับไปต่อครับนี่คือยังเหลือถูกไหมฮะยังไหวอยู่ครับยังก็คืออยากลองดูใช่ครับไปต่อครับถ้าแต่อีกฝั่งคือ70นะครับ70นะครับยังไปต่อครับโอ้โหพอนะนี่คือ80นะครับโอเค80ครับโอ้โหตาเหลือกท่านผู้การครับดูตัวเลขทางขวาครับตัวเลขทางขวาคือการกั้นหายใจครับ2 นาที 17 วิโอ้โหขอบคุณครับนี่คือลมหายใจเดียวนะครับแล้วเดินต่อเนื่องได้80 เมตรใต้น้ำคือลำพังพวกเรานี่ไม่น่าจะได้เมื่อกี้ลองกั้นดูครับรอบเดียวไม่ถึงรอบดีด้วยไปแล้วจะกลับเนี่ยก็ครึ่งทางก็หมดแล้วนี่คือความสามารถของครูเบิร์ตครับทักษะเทคนิคในการกลั้นลมหายใจใต้น้ำรวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อยคนที่ได้รับการออกอากาศผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาทแนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้หรือ Facebook Super 100 ครับ